เป็นประวัติศาสตร์เด้อแม่ครัวมีแต่ผู้งามๆอันนี้แผนกล้างถ้วยเด้นี่อันนี้ผู้หายสุดมาแล้วไงได้มาอยู่ในครัวนี่หม้องล้างถ้วยน่ะให้เบิ่งเอาสู่ผู้ไทยบ่ได้ เบิ่งเด้อค่ะนี่เบิ่งแม่ครัวผู้ล้างถ้วยมีตาปูงามๆเบิ่งงามอีหลีเด้อแล้วก็ขึ้นไปเบิ่งว่าผู้ล้างถ้วยซ้ำนี่ผู้เสิร์ฟซ้ำใดล้างมือบ่พอครัวเอาแล้วบ่ล้างได้กินโลดค่าว่าเฮ็ดให้กินดีปานนี่แม่ก็ต้อนน่ะล้างมือบ่เขาถามน่ะนั่นเดี๋ยวผู้หญิงเดียวนี่แผนกครัวพ่ออยากได้บ่ แผนกครัวค่ะพ่อนั่นให้มาเบิดมีได้บ่ยังอยากเพิ่นอยากเบิดแน่แล้วก็เลยแม่ครัวเพิ่นเลยพากันมากินหลังๆน่ะเลยมา